สวัสดีนะวันนี้สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นกระต่ายร้องนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเสียงกระต่ายเป็นอย่างไรฟูร้องหน่อยนะร้องให้ฟังหน่อยร้องให้ฟังหน่อยนะร้องให้ฟังหน่อยนะโฟอืม